ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับช่วงเวลาบ่ายแก่ๆหลังจากที่ลุงพูนกับป้าเย็นกลับมาจากวัดหลังทำบุญเสร็จได้มานั่งพักเหนื่อยอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้านของตัวเองระหว่างนั้นได้มีรถมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาจอดชายหนุ่มคนหนึ่งได้ลงมาจากรถแล้วเดินตรงเข้ามาหาพร้อมกับยกมือไหว้ด้วยความสุภาพลุงพูนใช่ไหมครับผมชื่อถินมาจากบ้านโนนทรายจะตามให้ลุงไปช่วยซ่อมบ้านของพ่อผมเป็นบ้านร้างไม่มีใครอยู่มา2 ปีแล้วตอนนี้หลังคารั่วครับข้างในบ้านก็น่าจะเสียหายอยู่พอสมควรอ้าวทำไมเอ็งต้องมาไกลถึงที่นี่ด้วยล่ะที่หมู่บ้านเอ็งก็มีช่างอยู่หลายคนไม่ใช่เหรอก็ไม่มีใครเขารับทำนะสิลุงเขากลัวกันหมดบอกว่าบ้านหลังนี้ผีเฮี้ยนเอาข้าไปทำให้ก็ได้อุตส่าห์มาซะตั้งไกลเลยลุงพูนได้ตอบตกลงถินจึงขอให้ลุงพูนออกเดินทางไปด้วยกันในวันนั้นเลยเพราะต้องการซ่อมแซมบ้านให้เสร็จโดยเร็วก่อนที่ฝนจะตกลงมาใหม่ทั้งคู่มาถึงหน้าบ้านไม้2 ชั้นที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมใต้ร่มเงาสลัวของต้นไม้ใหญ่และดูชวนหน้าขนลุกลุงอยู่ที่นี่คนเดียวไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะกลับไปเอาของเส้นไหว้ที่บ้านอีกหลังก่อนลุงพูนทำได้แค่พยักหน้ารับแล้วถินก็คว้ามอเตอร์ไซค์ขับหายออกไปทันทีเพียงครู่เดียวได้ปรากฏร่างของชายชราหน้าดุเดินมาเกาะที่ขอบหน้าต่างลุงพูนรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่มีคนอยู่บนบ้านแต่แกก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นญาติของไอ้หนุ่มที่พาแกมารอบอกงานที่จะให้แกทำก็เป็นได้เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ก็เหมือนว่าแกจะคิดถูกเพราะชายชราบนบ้านได้กวักมือเรียกให้แกขึ้นไปหาลุงพูนพยักหน้ารับก่อนจะเดินไปที่ตัวบ้านแล้วก้าวขาขึ้นบันไดแต่ทว่าระหว่างย่ำเท้าขึ้นบันไดอยู่นานก็รู้สึกว่าเสียงฝีเท้าจะมีมากกว่า1เมื่อลุงพูนชะงักหยุดเดินกลางบันไดแต่เสียงย่ำเท้าอีกเสียงนั้นก็ยังคงเดินอยู่เสียงฝีเท้านั้นเดินผ่านแกขึ้นไปแล้วเข้าไปในตัวบ้านทำเอาลุงพูนถึงกับขนลุกสู้แต่ด้วยความที่แกไม่ได้มีเจตนาร้ายแกจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปต่อแล้วเปิดประตูเข้าไปในบ้านภายในบ้านมีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยจากหน้าต่างที่ถูกเปิดออกแต่ไม่พบชายชราที่กวักมือเรียกแกเสียแล้วมีใครอยู่ไหมครับเข้ามาสิไม่รู้ว่าเสียงเย็นๆแหบๆดังมาจากตรงไหนของบ้านลุงพูนค่อยๆย่างเท้าเข้ามาภายในบ้านพลันเสียงฟ้าจู่ๆก็ร้องขึ้นอย่างไม่มีปี่มีคลุยลมที่เคยนิ่งสนิทบัดนี้เริ่มพัดแรงจนเสียงกิ่งไม้ใบไม้ด้านนอกดังกระทบกันไปมาไม่ช้าเมฆก้อนใหญ่ก็ปกคลุมพื้นที่จนมืดมิดแล้วฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักเมื่อเข้ามาภายในบ้านแล้วลุงพูนจึงรีบหยิบไฟฉายที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาเปิดแสงสาดส่องไปทั่วบริเวณเสียงประตูหน้าบ้านถูกลมซัดปิดดังสนั่นทำเอาลุงพูนถึงกับสะดุ้งโยงตกใจและเสียงประตูห้องด้านในก็ถูกกระแทกเปิดออกมาแต่ระหว่างนั้นก็มีเสียงกึกกักดังมาจากใต้ถุนบ้าน
เหมือนมีใครกำลังรื้อค้นข้าวของแกคิดว่าคงจะเป็นเจ้าถิ่นที่กลับมาแล้วจึงรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างก่อนที่แกจะรีบหันหลังกลับไปเปิดประตูแล้วลงบันไดไปไอ้ทินนั่นเองใช่ไหมเมื่อเดินไปที่ใต้ถุนบ้านลุงพูนก็สาดส่องไฟฉายไปมาพร้อมกับตะโกนถามแต่กลับไม่พบแม้แต่เงาของใครสักคนจู่ๆเสียงกึกกักก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งตามมาด้วยเสียงคลืดคลาดเหมือนใครกำลังลากของหนักๆอยู่ภายในห้องใต้ถุนบ้านไอ้ทินนั่นเองหรือเปล่าลุงพูนตะโกนถามพร้อมกับค่อยๆเดินเข้าไปที่ห้องนั้นแกเปิดประตูออกให้กว้างที่สุดภาพที่เห็นคือข้าวของทุกอย่างยังคงวางอยู่อย่างเป็นระเบียบเว้นแต่ตรงชั้นวางที่คล้ายจะถูกขยับออกมาจากผนังอย่างผิดที่ผิดทางแกค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปด้านในแต่ทว่าทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตูกลิ่นเหม็นเน่าก็พุ่งเข้ามาปะทะจนแกต้องผงะเอามือปิดจมูกแกรีบหันหลังกลับหวังจะออกไปตั้งหลักที่ลานหน้าบันไดแต่พลันก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเจอเข้ากับร่างของชายแก่หน้าตาน่ากลัวยืนประจันหน้าขวางทางดวงตาแข็งทื่อจ้องเขม็งมาที่แกตาเป็นใครอย่ามาหลอกหลอนฉันเลยนะพี่ชายแก่ค่อยๆเดินเข้าหาลุงพูนพร้อมกับเอามือข้างหนึ่งผลักแขนของตนเองแล้วกระชากจนหลุดออกมาแม้จะเคยนั่งสมาธิฝึกจิตมาไม่น้อยแต่เมื่อต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงพูนก็ถึงกับสติหลุดแกถอยหลังครูจนสะดุดขาตนเองล้มหงายหลังแต่ทว่าพี่ชายแกกลับเดินผ่านตัวแกเข้าไปในห้องสิ่งที่แกเห็นคือพี่ชายแก่ตนนั้นเอากระดูกแขนที่หักขีดลากไปมาบนพื้นทินกำลังจัดแจงเครื่องเส้นกลางสายฝนขึ้นไปวางไว้บนศาลก่อนจะจุดธูปปักลงที่กระถางแล้วพูดสื่อสารกับปู่เรื่องที่พาช่างมาซ่อมแซมบ้านให้พร้อมทั้งนำอาหารข้าวหวานที่ปู่ชอบมาเส้นไหว้ปู่ฉันเอาของเส้นไหว้มาให้ปู่กินเสียนะไอ้พูนข้าไม่ได้คิดจะมาหลอกหลอนเองหรอกแต่ข้ามีเรื่องจะขอให้ช่วยก่อนที่กำลังของข้าจะหมดลงขอให้เองตั้งใจฟังคำที่ข้าจะบอกต่อไปนี้พี่ชายชราได้บอกอะไรบางอย่างกับลุงพูนเมื่อบอกกล่าวจบร่างนั้นก็ได้ค่อยๆมาลายหายไปลุงพูนรีบวิ่งตรงไปที่ศาลแล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดของพี่ชายชราให้ถิ่นฟังเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วทั้งคู่จึงพากันกลับไปที่ห้องเก็บของอีกครั้งมรดกส่วนของอาเองอยู่ข้างล่างนี่แหละปู่เองบอกกับข้ามาแบบนั้นลุงพูนได้ชี้จุดให้ถิ่นขุดลงไปขุดไปได้เพียงไม่นานทั้งสองก็พบเข้ากับหีบเหล็กใบหนึ่งซึ่งภายในนั้นมีเครื่องประดับทองคำอยู่มากมายเต็มหีบถ้าพ่อรู้คงดีใจมากๆแน่เลยลุงพูนถิ่นละล่ำละลักด้วยความดีใจเพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าปู่คงจะโกรธอาที่ไม่ยอมแต่งงานกับหญิงสาวที่ปู่เลือกให้จึงไม่ได้รับมรดกจากปู่แม้แต่ชิ้นเดียวครั้นพ่อของถิ่นจะแบ่งที่ทางส่วนของพ่อให้อาแต่ปู่ก็ไม่ยอมแต่แท้ที่จริงแล้วปู่ยังคงรักอาอยู่เสมอและได้แบ่งมรดกส่วนของอาเอาไว้ให้แล้วถิ่นยิ้มออกมาอย่างมีความสุขเช่นเดียวกับลุงพูนผู้มีส่วนร่วมสำคัญในเรื่องราวนี้แม้จะเล่นเอาแก่ถึงกับอกสั่นขวัญผวาไปบ้างก็ตามติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับ
กับเรื่องกระดูกผีบอกหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ